สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำการแกะกล่องใบนี้กันนะคะเอาแบบไวๆเลยละกันวันนี้ได้มาเมื่อวานค่ะมีการ์ดมาให้ด้วยอันนี้เราได้ตัวนี้ค่ะเป็นคาดอกนะคะคาดเอวคาดอกมีอย่างนี้มาด้วยอันนี้เอาใส่ข้างหลังอย่างนี้ค่ะเป็นปั๊มแบ็คจะลองใส่ดูนะคะก็อย่างนี้เราสามารถทำเป็นคัดเอวอย่างนี้ได้คัดเอวอย่างนี้ได้นะคะหรือไม่ก็จะคาดอกอย่างนี้ก็ได้คาดอกอย่างเงี้ยนะคะสายมันจะเป็นแบบเข็มขัดอย่างนี้นะคะแล้วก็อย่างนี้ได้หรือว่าถ้าใครมีสายอะไรเขาเรียกสายต่างหากสายแบบจากรุ่นอื่นหรือไม่ก็สายแบบอื่นที่ว่าไม่ได้เหมือนของพิกกี้ก็จะมีตัวนี้นะคะมีสายตัวนี้ไม่ใช่สายของหลุยนะคะแต่เป็นสายแบบพิกกี้ซื้อมาใช้สายแฟชั่นเอาไว้ใช้กับกระเป๋าหลุยสปีดี้มินิพิกกี้ก็มาใส่แบบนี้ได้ใส่เข้ามามันก็จะเป็น cross body เป็นแบบนี้เป็นเหมือนเป็น walk ได้ข้างในตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะคะนี่เป็นหนังสีน้ำตาลข้างในเป็นแม่เหล็กก็จะมีซิป1 อันนี่เป็นซิปแล้วก็มีช่องใส่การ์ดรุ่นนี้คือรุ่นข้างในที่เขาให้มาก็จะมีกระดาษทั่วไปแล้วก็จะมีชื่อรุ่น Bump Dolphins ก็จะเหมือนรุ่นที่ยาย่ามีอะค่ะแต่ยาย่าเขาจะเป็นกระเป๋าถือกระเป๋าครัชกระเป๋าแบบ cross body ตัวเต็มแต่ตัวนี้จะคล้ายๆกันแต่มันจะเป็นตัวเล็กเอาไว้สำหรับเป็นคาดเอวคาดอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตัวนี้โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพิกกี้ค่อยมาทำรีวิวรายละเอียดตัวนี้อีกทีนะคะเดี๋ยวจะมาทำแบบละเอียดเลยว่าขนาดเท่าไหร่ใส่อะไรได้มั่งหลังจากพิกกี้เอาไปใช้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองไปใช้ดูค่ะแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันดีหรือไม่ดียังไงส่วนวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะยังไงก็ถ้ามีอะไรแบบติชมหรืออะไรก็เขียนเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะวันนี้ก็แค่นี้กันค่ะสวัสดีค่ะ บ๊าย